วันนี้ไปไหนครับเนี่ยโอเคครับวันนี้เอารถมารับนะครับวันนี้ใกล้อีกนะคะโอ้ยทำไมนะแล้วเราเดินชมต้นไม้เหรอเลือดขาดเลยวันนี้ไปไหนครับเนี่ยโอเคครับหนาวมาก ไปกันยัง ไปแล้ว ไอ้บอกไปกันเลยอ่ะระหว่างเราบอกเพื่อนๆว่าอะไรครับวันนี้อยู่ตรงไหนครับเนี่ยอยู่ที่สนามบินโอ้น้ำร้อนมือ อ้าวเหรอแล้วเราจะไปไหนกันน่ะไปเพื่อนๆอยู่ ไปจังหวัดอะไร ไปเพื่อนเชียงใหม่ ไปหาใคร ป้ามองไม่เห็นเลยอ่ะตา แกน เจ๊กับต้าเดินไปงูนได้ไหม เพื่อนหาพักค่ะ ไปทางเชียงใหม่ไปเชิญคุณครับอันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยครับดีด้าดิต้าวันนี้ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกตื่นเต้นไหมครับ ไม่ตื่นเต้น ไม่ตื่นเต้นชิวๆใช่ไหมตื่นนอนกี่โมงครับเนี่ยตีสามโอ้โห ตื่นมาตีสาม แล้วไม่เอาโนอย่าไปดีด้าไปเดินไปเข้าเกตแล้วไปเกต A3 นะครับไม่เป็นไรจีน่าดิต้ากินกันเลยถ้าเกิดอิ่มก็พออิ่มก็ทิ้งเลยไปแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นมาว่าแก้มเลอะแล้วเร็วเช็ดแก้มหน่อยเดี๋ยวเช็ดแก้มให้น้องหน่อยโอ้โหแบ่งกันเลยโอ้โห กินได้ปะ แบ่งกันกิน ทำดีๆรีบกินอิ่มเลย อิ่มก็พออิ่มก็พอต้าอิ่มยัง ยัง ต้าก็กินไปก่อนต้ายังไม่อิ่มก็กินไปก่อนเจ๊อิ่มแล้วพอโชว์ได้นิต้าสวัสดีนะครับสวัสดีครับเนี่ยเห็นไหมเพื่อนจะขึ้นเครื่องแล้วค่ะป้าเดินมาช่องนี้เดินมาช่องนี้เครื่องแล้วเราตื่นเต้นไหมขึ้นเครื่องครั้งแรกตื่นเต้นนะ
แล้วเพื่อความปลอดภัยของท่านในการเข้าสู่อาคารผู้โดยสาร นี่นะคะเรามาถึงเชียงใหม่แล้วนะคะ วัดพริกเอารถมารับนะครับวันนี้เกิน107แล้วอ่ะไป พี่บีไปนั่งหน้าป่ะพี่บีกระเป๋าหมดแล้วใช่ไหมครับผมได้สบายโอ้เด็กๆมาดูตัวอะไรกันครับมีอะไรกันครับโอ้โหเจ้าเหลือง มันจะมีเยอะไม่ใช่หรอแต่ทำไมตัวนี้มันอยู่ตัวเดียวตัวเดียวเหรอเขาอาจจะซุกอยู่ข้างในครับ โอ้ยนี่ผมโควิด ตอนนี้เรามาที่แดนเทวดานะครับแดนเทวดาดิด้าลิต้าไหนดิด้าลิต้า ดีด้ามันนี่ก่อน แดนเทวดาที่เชียงใหม่นะครับเขาบอกว่าเป็นสถานที่เที่ยวแห่งใหม่นะครับตอนนี้จีด้าลิต้าก็มาถึงแล้ว ไปไหนดูสิเป็นไงบ้างแดนเทวดาครับอ๋อยังอันนี้กับน้ำอยู่เหรอเดี๋ยวปั๊บเป็นนะปั๊บเปิดให้นี่เราต้องบอกว่า วันนี้เรามาถึงที่ไหนคะเรามาที่ไหน ตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้ว แดง ไหน อะไรนะ เรามา ไม่มองกล้องเลย มองกล้องด้วยค่ะมองกล้องด้วยนี่ ไม่มองกล้องเลยจีด้าลิต้าโอ้โหถึงแล้วเหรอคะเนี่ยเตรียมชุดว่ายน้ำมาเพื่อมาลงอ่างเนี่ยนะไหนแล้วลงยังไงอ่ะต้าลงได้บอกว่าไม่มีน้ำเลยนี่นะนี่พี่เขามาเปิดให้แล้วโอ้โหนี่บ้านพักของเราเลยเนี่ยว้าวมันอยู่บนภูเขาเลยนะจีด้าลิต้านี่พี่เขามาเปิดให้แล้วนี่พี่เขามาเปิดน้ำให้แล้วอ๋อใช่รีสอร์ทห้องนอนเหรอจ๊ะนี่ดูพี่เขามาเปิดให้อ๋อต้องเปิดข้างในเหรอครับใช่ครับอ๋อ
จิด้าลิต้าเช้านี้กินอะไรคะ ไม่กินข้าวค่ะเดี๋ยวกินอะไร ไม่กินข้าวค่ะแหมบอกก่อนเลยนะไม่กินข้าว กินข้าวต้มกับโอวัลติน โอเค แล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ยเราอยู่ตรงไหนนี่ห้องนอนหนูเหรอเมื่อคืนเนี้ยหนูนอนอยู่ที่นี่เหรอเอ้าเนาะป้าไม่เห็นเลยอ่ะ นั่งอยู่ตรง ตรงไหนโอ้โหเนี่ยนะ นอนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เหรอหนาวไหมเมื่อคืนหนาวไหม ไม่หนาวตอนนี้เราอยู่พูดปู ไม่ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะจิด้ารู้แน่เลยเฟซตามเป็นหน้ามันจะรู้อ่ะจิด้ารู้ไหมหันมาหากล้องบอกเพื่อนๆเนี่ยอ๋อปลายฟ้าโฮมสเตย์ใช่ไหมโอ้วิวสวยมากเลยอุ้ยปลายฟ้าโฮมสเตย์นะโอเคอันนี้กินข้าวต้มเองเก่งเลยนะจิด้าลิต้ากินข้าวต้มให้สักครึ่งชามได้ไหม ไม่ได้ โอ้โหวิวก็สวยแล้วยังกินข้าวได้น้อยอีกเหรอ ตอนนี้เราก็จะไปเดินทางต่อไปที่แม่กำปองนะครับ นี่อ๋อสองสาวกำลังทำอะไรกันอยู่คะ ไปถ่ายตรงโน้นค่ะไม่อันนี้ที่คุยอะค่ะ อ๋อเหรออันนี้คือเพื่อนอยู่อ๋อปรึกษาเรื่องทำ YouTube อยู่เหรอคะ ไม่ใช่คุยกันเฉย อ๋อคุยกันเฉยๆนะโอเค ไปถ่ายตรงนู้น โอเคครับวันนี้ก็รถเดินทางของเรานะครับ ที่เรากำลังจะเดินทางต่อไปในคืนที่2นะครับ ไปทางอื่นไปทางไหน โอเคนี่ครับกลุ่มทริปเราก็กำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับตอนนี้สาวๆก็ครบเซตกันแล้วนะครับตอนนี้อ๋อเมื่อกี้น้องลิต้าไปไหนมาครับออกไปดูแม่ถ่ายรูปมาใช่ไหมอ๋อโอเคอันนี้ ตัวแต่ถ่ายอยู่ได้ 3 สาวในคลิปเรา เซลฟี่อยู่นั่นแหละ อันนี้ช่อง จะเซลไม่ถึงไหน ก็นี่ช่องจิด้าลิต้าทีวีนะเนี่ยป๊าถ่ายคลิปอยู่นะ ปิดประตูนะคะปิดประตูนะคะไม่ต้องถ่ายค่ะปิดประตูแค่ชั้นหนึ่งนะเราอยู่ที่สวนสัตว์แม่แตง สวนสนแม่แตงนะครับผมโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยอ๋อมีเพื่อนเล่นไปเล่นวิ่งไล่จับไปไล่จับกระต่ายไปอ๋อระวังสะดุดด้วยนะระวังสะดุดด้วยนะอ้าวจับได้แล้ว1 ตัวคนไหนโดนจับคนนั้นจิด้าลิต้าวัดเด่นสลีศรีเมืองแกนนะครับถึงแล้วนะครับผมสวยจังเลยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับอยู่ที่เชียงใหม่นะคะขนาดนี้โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยค่ะปาเดินไปดูปะเดินไปควันเหรอลิต้าควันเหรอ
มือกดให้แม่ตรงนี้ถือ อ๋อจะถ่ายรูปให้แม่จะถ่ายข้างหน้าเหรอลิต้าอิ่มยังลิต้าอิ่มยังคะโอ้ยทำไมแลบลิ้นอย่างนั้นนะ อิ่มแล้วมาเดินชมนกชมไม้เหรอมากินข้าวที่ไหนเนี่ยระวังเดี๋ยวล่วงลงไปนะ โอ้ยเย็นมาก ใช่น้ำเย็นนะน้ำเย็นมากเลยนะมีไอออกมาเลยเห็นไหมเนี่ยบรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะเอากระโดดแล้ว อันนี้อะไรกบหรือเปล่าเนี่ยกบหรือเปล่าเนี่ยก็หนูไง2 คนนะกระโดดเป็นกบเลยเอาป๊าเพิ่งเห็นรถนะเนี่ยรถกระป๋อเหรอรถอะไรอ่ะเนี่ยรถตากบเนี่ยรถเก่าลิต้ากินอิ่มแล้วมาปั่นจักรยานเนี่ยนะ ลิต้าปั่นกลับชลบุรีเลยป้าแหวน้ำตกดอยสะเก็ดนะครับโอ้ my god ประจันขึ้นแล้วนั่นหนาวไหมโอ้ยหนาวไหมครับโอ้ยน้ำไหลแรงนะครับระวังนะครับลิต้ามองกล้องก่อนมองกล้องอย่าเพิ่งทำอะไรคะอ๋อปล่อยเรือเหรอปล่อยเลยไปเรือเจ๊กับเรือเรือต้าติดไปแล้วไปไหนอ่ะโอ้โหอากาศเย็นมากเลยบอกเพื่อนๆหน่อยนะคะว่าจะไปไหนกันต่อเนี่ยโอเคจีน่าลิต้าคืนนี้เรานอนที่ไหนกันครับเนี่ยรีวิวให้ร้านนาปางไฮร้านนาปางไฮโฮมสเตย์ที่ปางไฮนะครับอำเภอดอยสะเก็ดเนาะอำเภอดอยสะเก็ดนะครับโอ้หนาวเลยเหรอสมมติว่าหลับเดี๋ยวลองดูถามจริงหลับจริงๆด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวเพื่อนๆไปนอนก่อนนะคะโอเคโอ้โหเจ๊ทำอะไรเนี่ยไม่สนใจกล้องเลยป๊าถ่ายอยู่ไม่สนใจเลยถึงเวลาเรียนออนไลน์เหรอคะได้เดี๋ยวป๊าดูให้นะโอเคโอเคโอเคลิต้าจ๋ามาร้านกาแฟที่ไหนคะเนี่ยพารอวิ่งใหญ่เลยระหว่างรอร้านกาแฟเปิดนะครับ จีน่าลิต้ามาเล่นไม้โยกที่ไหนนี่ลองดูดิโอ้โหโยกกันน่าดูเลยอันนี้กระต่ายอันนี้หูกระต่ายที่ร้านไหนเนี่ยร้านไหนกาแฟเมี่ยงโฮมสเตย์แฟเมี่ยงโฮมสเตย์กัน
บแล้วครับไปได้ไปกินแม็กก่อนนะโอเคได้ ค่ะ โอเคตอนนี้เราจะเดินทางกลับสุวรรณภูมิแล้วนะคะ สนามบินสุวรรณภูมิน้องวันนี้ขากลับน้องนิต้านั่งกับป๊าป๊านะคะโอเคบ่ายสองแล้วอากาศแจ่มใสนะคะดีไหม เจ๊หลับเหรอ เดินหลับถึงก่อนเมฆแล้วเมื่อกี้ต้าบอกต้าลืมซื้ออะไรให้ยายนะ แคบหมู อ๋อ คุณยายฝากซื้อแคปหมูเหรอ น้องลิต้าตื่นตัวนอนมาเลยค่ะ เจ๊หลับไหมเจ๊หลับไหมหลับเหมือนกันกลับแล้วเหรอคะตั้งไหวเปล่า อันนี้เราก็กลับมาถึงสุวรรณภูมิแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เราก็กลับบ้านต่อไป ขอปิดคลิปแค่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไม่ปิดคลิปค่ะ วันนี้เราถึงเชียงใหม่แล้วค่ะ โอ้ยไม่ใช่เราถึงสุวรรณภูมิ เราถึงเชียงใหม่แล้วค่ะ เรากลับมาแล้วจ้า เราถึงบ้านนะคะทั่วค่ะเราถึงสุวรรณภูมิแล้วค่ะ ปิดกล้อง โอเค